พบกันอีกครั้งนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่ติดตามอยู่ครับวันนี้ก็จะแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2568 นะครับผมขอนำเรียนพัฒนาการสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดตามที่ทุกท่านได้ทราบเมื่อวานนี้นะครับตามมติสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2568 ได้นำมาซึ่งการมอบอำนาจให้กองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่ 2 และกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดออกคำสั่งกำหนดมาตรการควบคุมปิดเปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งได้มีการออกคำสั่งในทุกจุดครบถ้วนแล้วเมื่อวานนี้ครับซึ่งในขณะนี้สถานการณ์ชายแดนยังคงสงบเรียบร้อยดีครับตามที่ฝ่ายทหารได้ชี้แจงแล้วผมขอเรียนยืนยันว่ามาตรการเหล่านี้ไม่ใช่คำสั่งปิดด่านทั้งหมดหรือในทันทีนะครับแต่เป็นแนวปฏิบัติที่เป็นขั้นเป็นตอนเหมาะสมตามระดับสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่ซึ่งแบ่งออกเป็น4ขั้นได้แก่นะครับขั้นที่1การจำกัดการผ่านแดนโดยอนุญาตเฉพาะบุคคลที่มีเหตุจำเป็นเช่นการค้าขายการขนส่งแรงงานและงานจำเป็นอื่นๆโดยจำกัดและเพิ่มระดับความเข้มงวดในการตรวจสอบบุคคลที่มีพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจเกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดกฎหมายนะครับขั้นที่2ปรับลดช่วงเวลาในการเปิดปิดจุดผ่านแดนพร้อมทั้งกำหนดวันเวลาเข้าออกอย่างชัดเจนนะครับขั้นที่3ปิดจุดผ่านแดนบางจุดที่เรียกว่า selective closure และขั้นที่4ขั้นสุดท้ายคือการปิดจุดผ่านแดนตลอดแนวชายแดนในกรณีที่เกิดสถานการณ์วิกฤตเพื่อควบคุมสถานการณ์ในระดับสูงสุดครับสำหรับจุดผ่านแดนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการปรับเวลาปิดเปิดเอกสารที่ต้องใช้ข้อจำกัดต่างๆในระยะนี้ซึ่งแต่ละจุดจะกำหนดมาตรการแตกต่างกันไปดังนี้นะครับกองทัพภาคที่1โดยกองกำลังบูรพาเป็นผู้กำหนดมาตรการสำหรับจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปลนการค้าในจังหวัดสระแก้วกองทัพภาคที่2โดยกองกำลังสุรนารีเป็นผู้กำหนดมาตรการสำหรับจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปลนการค้าในจังหวัดอุบลราชธานีบุรีรัมย์ศรีสะเกษและสุรินทร์กองทัพเรือโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเป็นผู้กำหนดมาตรการสำหรับจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปลนการค้าในจังหวัดจันทบุรีและตราดทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาประกอบด้วยจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปลนการค้าที่มีการปรับเปลี่ยนเวลาปิดเปิดและข้อกำหนดต่างๆดังที่แสดงอยู่บนจอนะครับซึ่งผมขอยกตัวอย่างหนึ่งนะครับคือจุดผ่านแดนถาวรอรัญญประเทศและปอยเป็ดจังหวัดสระแก้วที่ยังคงเปิดเวลา 08.00 น.จนถึงเวลา 16.00 น.และห้ามเฉพาะคนไทยที่จะออกไปเที่ยวหรือเล่นการพนันส่วนการจำกัดการผ่านของยานพาหนะรถบรรทุกขนาด6ล้อขึ้นไปก็สามารถเข้าออกที่จุดผ่านแดนสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาได้ครับขอให้ทุกท่านตรวจสอบข้อมูลของแต่ละจุดผ่านแดนจากหน่วยงานทางการหรือทางเพจของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญได้อีกครั้งเพื่อความสะดวกและความทันต่อเหตุการณ์ของท่านนะครับตามที่ผมได้รับการสอบถามเรื่องการดำเนินมาตรการของฝ่ายไทยว่าเป็นการดำเนินการฝ่ายเดียวหรือ unilateral action นั้นผมขอย้ำว่ามาตรการเกี่ยวกับจุดผ่านแดนที่ไทยประกาศนั้นมีเป้าหมายเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่และความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองชายแดนและแน่นอนครับเราจำเป็นต้องคำนึงถึงเศรษฐกิจการค้าชายแดนชีวิตความเป็นอยู่และมนุษยธรรมควบคู่ไปครับจึงได้พยายามอย่างที่สุดไม่ให้มาตรการเหล่านี้กระทบถึงคนไทยและชาวกัมพูชาที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์และขอย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่ไม่ใช่การปิดจุดผ่านแดนทั้งหมด
แต่จะเป็นการพิจารณาจากความจำเป็นต่างๆในพื้นที่ซึ่งการจำกัดเวลาเปิดปิดเป็นไปเพื่อดูแลความปลอดภัยของพี่น้องได้อย่างเหมาะสมมาตรการต่างๆถูกกำหนดขึ้นตามลักษณะเฉพาะและการใช้งานของแต่ละจุดผ่านแดนโดยเฉพาะการผ่านแดนที่เกิดขึ้นเป็นประจำและที่จำเป็นเพื่อเหตุผลทางการค้าขายการศึกษาการเข้ารับบริการทางการแพทย์และอื่นๆก็สามารถทำได้ปกติครับดังที่ฝ่ายไทยยืนยันมาตลอดนะครับและยืนยันมาตั้งแต่ต้นและในทุกระดับเราปฏิบัติตามและพร้อมใช้กลไกทวิภาคีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยเขตแดนไทยกัมพูชาหรือ JBC นะครับที่กำหนดจะจัดขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนที่กำลังจะมาถึงและยังคงปฏิบัติตาม MOU ว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกปี 2543 ที่เป็นเอกสารทางกฎหมายเป็นกติกาที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงร่วมกันและย่อมต้องยึดถือนะครับรัฐบาลไทยขอยืนยันครับในความเชื่อมั่นว่าการใช้กลไกที่ไทยและกัมพูชามีอยู่ระหว่างกันเช่น JBC ที่จะมาถึงนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งเพื่อลดความตึงเครียดในสภาวะที่เปราะบางเช่นนี้และเพื่อหาทางออกอย่างสันติเคารพซึ่งกันและกันและด้วยความจริงใจต่อกันเพื่อให้ชายแดนของเรากลับสู่สภาวะปกติมีความสงบสุขและปลอดภัยครับดังนั้นไทยจึงขอเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งให้ฝ่ายกัมพูชาลดระดับความตึงเครียดตลอดแนวชายแดนหันมาใช้กลไกทวิภาคีให้เป็นประโยชน์สูงสุดเพื่อไม่ให้สถานการณ์ลุกลามออกไปขอบคุณครับ And now I will give a summary of what I've just said in English for the media colleagues and those watching on screen online. Updates for today, Sunday, the 8th of June, 2025, on the latest development on the Thai-Cambodia border situation. As I informed yesterday, the meeting of the National Security Council authorized the 1st Army Area, 2nd Army Area, and Chantaburi and Trat Border Defense Command to issue orders on measures to control the movement of all checkpoints along the Thai-Cambodian border within their respective areas of responsibility. Yesterday, the consequent orders have been issued to cover all areas along the border. At present, the situation along the border remains calm and orderly. As clarified by the Army, I wish to confirm that these are not immediate closure orders for all border checkpoints. Rather, they are procedures which are gradual and appropriate to the circumstances in specific areas. They can be categorized in 4 steps as follows. Step 1, limit on crossing, except for those with necessity, such as traders, transportation of goods, labor, and other essential work, while stepping up inspection of individuals at risk of being involved in illegal activities. Step 2, reduction of time period for crossings, with clearly stated days and hours for entries and exit. Step 3, selective closure of certain checkpoints. And finally, step 4, should the situation escalate at crisis level, all checkpoints along the border may be closed to allow for highest levels of control. With regards to border checkpoints along the Thai-Cambodia border, I ask the local community in the areas to follow the information closely on opening and closing times, required documents, and any relevant restrictions at this time, where each checkpoint will have different measures in place. The 1st Army Area by the Burapha Command is responsible for measures applicable to international border checkpoints and checkpoints for border trade in Sakao Province. The 2nd Army Area by the Suranari Command is responsible for measures applicable to international border checkpoints and checkpoints for border trade in Ubon Ratchathani,
Buriram,ศรีสะเกษ and Surin province. The Royal Thai Navy by the Chantaburi and Trat Border Defense Command is responsible for measures applicable to international border checkpoints and checkpoints for border trade in Chantaburi and Trat province. The Royal Thai Embassy in Phnom Penh has compiled the list of border checkpoints of all categories for which opening and closing hours have been adjusted, as well as various conditions and requirements. I would like to point out, as one example, the Aranyapatet Poipet International Border Checkpoints, Sa Kaeo Province, remains open during 08 a.m. to 1600 hours p.m. at restriction, and restriction apply only to Thais departing for tourism and gambling purposes. For vehicles, while six-wheel trucks and greater are restricted from passing through, they are still able to use the Thailand-Cambodia Friendship Bridge international border cross checkpoint as normal. Therefore, please check the information relevant to each checkpoint for your convenience. Please check the website of our embassy in Phnom Penh and other official sources for more detailed information. Now, I have received queries on whether this constitutes a unilateral action by Thailand. I would like to stress that the measures concerning border checkpoints announced by the Thai authorities are aimed at maintaining peace and order in the area and the safety of people on both sides. At the same time, we are also mindful of economic, border trade, livelihood, and humanitarian factors we are doing our utmost to ensure that measures do not affect Thais and Cambodians alike. I also want to reiterate that this is not the closure of all checkpoints, and we will take into account the specific needs of each area. Time limits are in place so that we can provide appropriate security for the people, and each one of these measures are based on the nature of use of each checkpoint. Please note also that regular and necessary crossing for trading, education, medical services, etc. can still occur as usual. As the Thai side has underlined all along and at all levels, the Thai side continues to comply with and is using all existing bilateral mechanisms, especially the meeting of the Thailand-Cambodia Joint Boundary Commission, or the JBC, scheduled for the 14th of June 2025. The Thai side continues to adhere to the MOU on the survey and demarcation of the land boundary of 2000, which is a legal document setting out the rules that both parties have already mutually agreed upon and must therefore adhere to. The Royal Thai government reaffirms its confidence in using the bilateral mechanisms that Thailand and Cambodia have in place, such as the upcoming JBC. Mechanisms like this will have an important role to play in reducing tensions in such fragile situations and to find peaceful solutions based on mutual respect and good faith in order to return the Thailand-Cambodia border to normal, peace, and safety. To this end, the Thai side once again calls on the Cambodian side to reduce the level of tension along the border and to use bilateral mechanisms to the fullest extent to prevent the situation from escalating any further. I thank you. ขอบคุณครับ จากไหนครับ ครับ จากไทยรัฐทีวีนะคะขออนุญาตสอบถามขออนุญาตอ้างอิงจากกรณีที่สมเด็จฮุนเซนได้โพสต์เมื่อโพสต์เฟซบุ๊กไปล่าสุดเนี่ยค่ะพูดถึงเรื่องของผลกระทบหากมีการเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยค่ะบอกว่าสินค้าที่จะเข้าไปในกัมพูชาของไทยเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบมากกว่ากัมพูชาจะได้รับผลกระทบอันนี้รัฐบาลได้มีการประเมินเลยไหมคะว่าการเปิดปิดด่านชายแดนเนี่ยค่ะจะส่งผลกระทบต่อการขนส่งสินค้าด้วยหรือไม่ตามที่สมเด็จฮุนเซนได้โพสต์ไป
ก่อนหน้านี้ค่ะครับหนึ่งนะครับการเปิดปิดด่านไม่ได้มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการค้าเลยนะครับที่ผมพูดไปแล้วการเปิดปิดด่านเป็นเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของคนผลกระทบที่อาจจะเกิดต่อการค้าอาจจะมีนะครับซึ่งเราได้คำนึงถึงไว้แล้วถึงได้มอบอำนาจให้แต่ละจุดภายใต้ทหาร Control Command เนี่ยนะครับเป็นผู้ดูความเหมาะสมของการเปิดและปิดผมจึงกลับไปที่ประเด็นเดิมว่าเรายังไม่ได้ปิดด่านเราปรับเวลาการเปิดปิดด่านและจำกัดการเข้าออกของคนนะครับและไม่ใช่ทุกด่านเปิดปิดเวลาเดียวกันและจำกัดคนประเภทเดียวกันแต่ว่าเราดูตามความเหมาะสมส่วนเรื่องใครได้ผลกระทบมากน้อยกว่ากันนั้นก็เราก็ได้คำนึงถึงครับแล้วเราคิดว่าผมขอตอบในส่วนของไทยเท่านั้นนะฮะเราไม่มีปัญหาครับครับขออนุญาตครับจากช่อง3นะครับท่าทีของสมเด็จฮุนเซนในวันนี้ครับอาจจะมีคนวิเคราะห์ว่าอาจจะเหมือนกับการเมืองภายในค่อนข้างเยอะครับทางการไทยจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจกับสังคมของเรายังไงบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องชายแดนตอนนี้อีกครับเราก็ที่ผมออกมาแถลงข่าวทุกวันเนี่ยนะครับก็ผมก็พยายามเชิญชวนให้พี่น้องชาวไทยเข้าใจในจุดยืนของเราสิ่งที่ผมพยายามพูดตอนนี้ก็คือและเมื่อวานนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีทางหน่วยงานทหารมาร่วมแถลงกับเราด้วยและหลังจากนี้ก็จะมีเป็นตามความจำเป็นนะครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนทราบว่าทั้งรัฐบาลทหารตอนนี้มีแนวทางเดียวกันนะครับและผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนไทยถูกนำมาเป็นตัวตั้งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สิ่งอื่นนะครับแล้วก็ความอธิปไตยแห่งรัฐก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนอยู่ในทิศทางเดียวกันนะฮะอยู่ในเรือลำเดียวกันแล้วก็จะเดินหน้าไปพร้อมๆกันก็อยากให้พี่น้องชาวไทยสบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าเราไม่ได้ช้าเราทำเรามีการหารือกันทั้งหน่วยงานความมั่นคงหน่วยงานรัฐมีการเดินหน้าทางมาตรการทหารก็จริงแต่ก็มีการเดินหน้าทางมาตรการทางการทูตด้วยกันไปพร้อมๆกันนะครับผมถึงได้ย้ำถึงการยืนยันว่าแม้จะมีการมีมาตรการเรื่องด่านเกิดขึ้นแต่เราไม่ได้ทิ้งความพยายามที่จะใช้กลไกทวิภาคี JBC ที่กำลังจะมาถึงให้เป็นทางออกอย่างสันติวิธีนะครับโอเคนะครับคำถามสุดท้ายนะครับเพิ่มเติมอีกคำถามหนึ่งค่ะคือสถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยพอดูจนถึงวันนี้เนี่ยคนภายนอกอาจจะเหมือนประชาชน2ประเทศเนี่ยอาจจะรับรู้ถึงภาวะความตึงเครียดของสถานการณ์ก็จะขออนุญาตถามกระทรวงการต่างประเทศนะคะว่าคือประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเข้าใจสถานการณ์ของไทยกัมพูชาตอนนี้แค่ไหนแล้วก็ด้วยเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นที่มีการประเมินว่ากัมพูชาเนี่ยพยายามจะสื่อสารเรื่องนี้ไปให้หลายๆประเทศได้เข้าใจว่าไทยเนี่ยเป็นคนที่เป็นฝ่ายที่จู่โจมหรือว่าลุกรานทางกัมพูชาก่อนอันนี้ขออนุญาตถามว่านานาประเทศในอาเซียนมีความเข้าใจสถานการณ์นี้มากแค่ไหนแล้วก็พุ่งเป้ามาที่ประเทศไทยไหมคะไม่ครับพุ่งเป้ามาที่ประเทศไทยไหมไม่ครับเพราะว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่สื่อสารนะครับเราก็สื่อสารไปสู่ประเทศอาเซียนและมิตรประเทศอื่นๆเราสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ based on ความเป็นจริงว่าอะไรเกิดขึ้นและสิ่งที่เราสื่อสารก็คือเราจัดการปัญหาเองได้เราจะจัดการปัญหาด้วยกลไกทวิภาคีถึงจุดนี้เรายังไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศที่3นะครับประเทศที่3ที่สนใจและอยากรู้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขอซักถามข้อเท็จจริงเพราะเขาก็เป็นมิตรประเทศนะฮะเป็นประเทศในอาเซียนเช่นมาเลเซียเป็นต้นนะครับก็เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นที่จะอธิบายแล้วแจ้งให้ทราบถึงข้อความเป็นจริงว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรต้องเป็นห่วงในชั้นนี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับ